ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Visions นะคะได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์เรื่องดังระดับฮิตติดชาร์ตกันแล้วค่ะกับเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์สุดฮอตพร้อมตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก2ค่ายภาพยนตร์ดัง Paramount Pictures และ Universal Pictures ในรายการ Movie ฮิตติดชาร์ต 2018 กับเนสนิสาชลศิวไทยสงฆ์ค่ะเข้าฉายแล้วนะคะวันนี้สำหรับภาพยนตร์ตลกสุดฮาเรื่องล่าสุดจาก Universal Pictures การกลับมาของพยัคฆ์ร้ายสายฮาที่จะมาป่วนเหล่าร้ายกับ Johnny English พยัคฆ์ร้าย 009 Return เป็นภาพยนตร์ตลกต่างประเทศที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในประเทศไทยสำหรับ Johnny English Reborn ภาพยนตร์เมื่อปี 2011 เรื่องราวของสายลับชาวอังกฤษผู้ได้รับภารกิจในการพิทักษ์โลกและปราบปรามเหล่าร้ายแต่นั่นไม่ใช่เพราะความเก่งกาจของเขาที่ทำให้เขาสามารถพิชิตภารกิจทั้งหลายได้แต่เป็นเพราะเป๋อเปิ่นเบลอของเขาเสียมากกว่าที่ทำให้เหล่าร้ายทั้งหลายต้องแพ้ภัยตัวเองไปและในปีนี้สายลับราชินีคนนี้กลับมาสู่จอภาพยนตร์อีกครั้งใน Johnny English พยัคฆ์ร้าย 009 Return กับสงครามดิจิทัลที่พยัคฆ์ร้ายสายแอนาล็อกอย่างเขาต้องพิชิตให้ได้เข้าฉายแล้วนะคะวันนี้สำหรับ Johnny English พยัคฆ์ร้าย 009 Return เป็นภาพยนตร์ที่ชมกันได้ทั้งครอบครัวค่ะปิดเทอมนี้คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพาคุณลูกๆไปชมกันนะคะภาพยนตร์อีกเรื่องที่เข้าฉายมา1 สัปดาห์แล้วค่ะและก็เป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายต้อนรับปิดเทอมด้วยสำหรับภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยายเยาวชนขายดีกับ The House with a Clock in Its Wall บ้านเวทมนต์และนาฬิกาอาถรรพ์เป็นภาพยนตร์ที่ขึ้นไปครองอันดับ1อเมริกาในสัปดาห์แรกที่เข้าฉายสำหรับ The House with a Clock in Its Wall บ้านเวทมนต์และนาฬิกาอาถรรพ์เรื่องราวการผจญภัยของเด็กน้อยวัย10 ปีลูอิสที่ต้องไปอาศัยอยู่กับคุณลุงหลังจากที่เขาได้สูญเสียพ่อและแม่ไปสิ่งที่เขาได้ค้นพบเมื่อเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่นั่นก็คือความมหัศจรรย์ของเวทมนต์และปริศนาสุดลึกลับของนาฬิกาอาถรรพ์เข้าฉายแล้วนะคะวันนี้สำหรับ The House with a Clock in Its Wall บ้านเวทมนต์และนาฬิกาอาถรรพ์ไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะคะเอาละค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก Paramount Pictures และ Universal Pictures กันแล้วค่ะสัปดาห์นี้ภูมิใจนำเสนอกับตัวอย่างใหม่ล่าสุดของภาพยนตร์ภาคแยกของ Transformers กับเรื่องราวของตัวละครฝ่าย Autobot ที่ผู้ชมภาพยนตร์ทั่วโลกหลงรักเขามากที่สุดนั่นคือ Bumblebee กับตัวอย่างที่2ของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องอื่นๆไปติดตามกันได้เลยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการของเราในสัปดาห์นี้ค่ะฝากไว้นิดนึงนะคะกับข่าวประชาสัมพันธ์จากโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ค่ะสำหรับใครที่ชอบชมภาพยนตร์อยากเช็ครอบฉายหรือซื้อบัตรภาพยนตร์แบบง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาไปรอคิวที่โรงภาพยนตร์นี่เลยค่ะแอปเดียวช่วยได้ Major Movie Plus ที่ให้คุณทั้งเช็ครอบฉายภาพยนตร์อยากรู้ว่ามีรอบกี่โมงหรือฉายที่โรงภาพยนตร์ไหนบ้างแล้วถ้าตัดสินใจชมแล้วก็สามารถซื้อบัตรชมภาพยนตร์ผ่านแอปได้เลยไปโหลดกันได้ค่ะกับ Major Movie Plus โหลดได้ทั้งใน App Store และ Play Store และคุณจะรู้ว่าการซื้อบัตรภาพยนตร์มันง่ายสุดๆหมดเวลาของรายการในสัปดาห์นี้แล้วค่ะพบกับรายการ Movie ฮิตติดชาร์ต 2018 ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เนสนิสาชลศิวไทยสงฆ์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ